สังคมออนไลน์ของจีนกำลังแสดงความคิดเห็นอย่างดุเดือดกรณีที่มีการเปิดโปงว่าบ้านหลังหนึ่งในเมืองเทียนจินเลี้ยงแมวเพื่อขายต่อให้กับพ่อค้าแม่ค้านำไปปรุงอาหารโดยชาวจีนติดแฮชแท็ก cat meat used for ham and kebabs หรือเนื้อแมวเพื่อทำแฮมและเคบับในเว็บไซต์เหวยป๋อกว่า9ล้านครั้งและโพสต์รูปสัตว์เลี้ยงของตัวเองเพื่อกระตุ้นความสนใจของผู้คนให้ร่วมต่อต้านการกินเนื้อแมวผู้ใช้เหวยป๋อแสดงความคิดเห็นเรียกร้องให้ยุติการกระทำนี้และให้ทุกคนเลิกสนับสนุนร้านค้าข้างทางซึ่งมีแนวโน้มใช้แมวปรุงอาหารเพื่อลดต้นทุนพร้อมแสดงความกังวลเรื่องความปลอดภัยของอาหารประเด็นนี้เป็นที่ถกเถียงหลังจากเมื่อวันที่ 28 ตุลาคมที่ผ่านมาสื่อท้องถิ่นจีนรายงานว่าตำรวจบุกบ้านต้องสงสัยทางตะวันออกของเมืองเทียนจินและพบแมวกว่า 200 ตัวถูกขังอยู่ในกรงแคบๆและมีการเคลื่อนย้ายแมวอยู่ตลอดโดยส่งไปยังมณฑลยูนนานกวางตุ้งและชานตงเพื่อนำไปประกอบอาหารแม้การรับประทานเนื้อแมวจะเป็นที่ต้องห้ามในประเทศจีนแต่ยังพบมีการรับประทานแมวในชนบทซึ่งขณะนี้ทางการกำลังสอบสวนผู้ต้องสงสัยชาย2 คนที่คาดว่ามีส่วนรู้เห็นกับการจำหน่ายแมว